หรือฝึกอยู่เนี่ยถ้าหากว่ายังไม่เจริญมากเราก็ต้องอาศัยที่เกาะที่จับที่ตั้งไม่เหมือนที่นะฮะเวลาขี่จักรยานเราก็ต้องเอามือมาจับที่แขนที่จับเอาไว้เพื่อประคองจักรยานที่เกาะที่ตั้งนั่นแหละก็คือเปรียบเสมือนว่าอารมณ์กรรมฐานของเราก็ต้องทำความรู้จักกับมันต้องทำความเข้าใจกับมันต้องคุ้นเคยกับมันจนแนบสนิทจงจนแบบว่าเรารู้ว่ามันมีอยู่แต่เราไม่กังวลกับมันเรารู้ว่ามันคอยให้เราที่พึ่งอยู่แต่เราไม่ได้กังวลกับมันเราไม่ได้ฟุ้งซ่านกับมันเราไม่ได้ไปคิดกับมันไม่วิตกกังวล ทุกครั้งที่อ่าใจมันหลงไปทุกครั้งที่ใจมันเถไปเนี่ยนะและเสไปเนี่ยเราก็เมื่อกำหนดได้รู้แล้วเนี่ยใจมันก็จะกลับมาที่เดิมนั่นก็คืออารมณ์กรรมฐานของเราไม่สำคัญว่าอารมณ์กรรมฐานนั้นน่ะคืออะไรสำคัญตรงที่เราทำความคุ้นเคยกับมันมากน้อยเพียงใด เมื่อเราทำความเพียรจนคุ้นเคยกับอารมณ์กรรมฐานนั้นแล้วเนี่ยมันก็คือเราไม่ต้องกังวลแล้วอันเนี้ยถ้าหากว่าเรากังวลเมื่อไหร่ก็คือเท่ากับว่าการเดินทางของเราหรือการปฏิบัติของเราเนี่ยก็จะไม่ก้าวหน้าเราก็จะไม่รู้สภาวะธรรมต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นสภาวะธรรมต่างๆที่มันปรากฏต่อหน้าให้เราเห็น เราก็จะไม่สามารถที่จะเห็นไม่สามารถที่จะรู้ไม่สามารถที่จะเข้าใจมันได้เพราะจิตใจของเราเนี่ยภายในลึกๆนี่เรายังกังวลอยู่ว่าช่วงที่เราทำสมาธิอยู่นี้เนี่ยใจของข้าพเจ้าอยู่กับอารมณ์กรรมฐานหรือไม่เราควรที่จะกำหนดหรือควรที่จะให้รู้อารมณ์กรรมฐานหรือไม่อย่างนี้นะพอใจลึกๆยังกังวลอยู่หรือเรายังยึดติดนะอยู่ในอารมณ์กรรมฐานของตนอยู่เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะทำให้มันเจริญได้เพราะว่าสภาพธรรมเรายังพยายามสร้างตนสร้างให้เห็นเป็นอย่างนี้อย่างนั้นตามความพึงพอใจของตนเมื่อมีความตังมีความเป็นไปตามความเป็นความต้องการของตน ใจเราก็ไม่เห็นสภาวะธรรมต่างๆที่มันปรากฏอยู่ต่อหน้าเราก็ไม่เห็นแต่กลับเราพยายามยึดมั่นหรือพยายามสร้างสิ่งเหล่านั้นหรือสภาวะนั้นๆให้ถาวรอืมก็เลยไม่เห็นสภาวะธรรมที่แท้จริงไม่เห็นรูปนามที่แท้จริงไม่เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปปัญญามันก็ไม่เกิดนะ อันนี้เจริญสติสมาธิเท่าไรก็ยังติดอยู่ในอารมณ์กรรมฐานของตนก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาปัญญาได้นอกเหนือจากนั้นนะก็มีบางท่านบางคนเนี่ยหลังจากฝึกฝนปฏิบัติธรรมแล้วจิตเนี่ยแนบแน้นไปกับอารมณ์กรรมฐานอารมณ์แล้วจนเป็นเหตุทำให้จิตเนี่ยนิ่งสนิทจิตเนี่ยนิ่งสนิทนะ จิตนิ่งสนิทจนแบบว่านะอารมณ์กรรมฐานมันเหมือนกับว่ามีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่เชิงแล้วช่วงเวลานั้นเราก็จะกลับไปหาอีกว่าเราอยู่ไหนกันเราจะอยู่ไหนก็คือหมายความว่าจิตเราเนี่ยลึกๆเราก็จะคิดไปทางที่ไปทางที่อดีตบ้างอนาคตบ้างความมีอยู่บ้างความไม่อยู่บ้าง ก็คือพยายามค้นหาความเป็นตัวตนเมื่อมีการค้นหาความเป็นตัวตนอย่างงี้ก็จิตยังฟุ้งซ่านอยู่จิตยังไม่พ้นจากวิตกนะไม่พ้นจากความคิดของตนเองมันก็เลยยิ่งทำให้เราไม่เห็นสภาวะธรรมที่แท้จริงสิ่งที่มันปรากฏอยู่ต่อหน้าเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
เวลาที่เราเจริญสติสมาธิเนี่ยฝึกสมาธิเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องเข้าใจว่าอารมณ์กรรมฐานที่เรากำลังกำหนดอยู่นั้นมันเป็นเพียงแค่อุปกรณ์หรือวิธีการหรือเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดสมาธิแต่เราไม่ได้หยุดอยู่กับสมาธิการฝึกสมาธินั้นก็คือเพื่อเจริญปัญญานั่นเองอืม เจริญปัญญาเนี่ยเจริญปัญญาตรงนี้ก็คือเราเข้าใจสภาวะธรรมต่างๆที่มันปรากฏขึ้นต่อหน้าเราและเราเข้าใจว่าสภาวะเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามสภาพธรรมที่แท้จริงไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่สัตว์บุคคลอาเราเขามันเป็นสภาวะที่มันเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยปรุงแต่งมาเกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัยมันบรรจบขึ้นมันก็เลยเป็นอย่างนี้เราก็จะเข้าใจถึงรูปนามเป็นเช่นนี้อาแยกแยะได้และสติของเราก็จะตั้งมั่นแก่วกล้าและสัมปชัญญะความเข้าใจมันก็จะเกิดขึ้นและเราก็จะไม่เป็นทุกข์เราก็ต้องเราต้องขยันถามตัวเองอยู่เสมอๆว่าเราเนี่ยยังติดอยู่ในสภาวะเหล่านี้หรือไม่หรือเราเข้าใจสภาวะเหล่านี้หรือไม่เช่นสมมุติว่าเราทำสมาธิอยู่และใช้อารมณ์กรรมฐานคืออาการท้องพองยุบเรากำลังทองกำหนดท้องพองยุบอยู่พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนออยู่เนี่ย เราทำจนจิตของเราสงบแล้วจิตของเรานิ่งแล้วจนมีสภาวะต่างๆที่เช่นรู้สึกว่ามือหายกายหายเนี่ยอย่างเงี้ยเวลานั้นน่ะเราสามารถที่จะกำหนดได้หรือไม่ได้หรือพยายามค้นหาว่าเอ๊ะกายของเราอยู่ไหนมือของเราอยู่ไหนอาการท้องพองยุบอยู่ตรงไหนถ้ากังวล นั่นหมายความว่าเราถือเอาว่าการเจริญสมาธินั่นก็คือว่าขอให้มีอาการท้องพองยุบเราสามารถกำหนดท้องพองยุบได้อยู่กับท้องพองยุบได้เห็นท้องพองยุบได้อย่างงี้แต่ไม่เห็นสภาวะอื่นๆที่มันปรากฏให้เห็นนอกเหนือจากนั้นเราก็ค้นหาตัวตนค้นหาสภาวะที่เราอยากได้อยากเป็นอยากนั่นคือตัณหาแหละ นะเมื่อมีการความคิดในทางตัณหาเนี่ยแน่นอนเราก็ไม่เห็นสภาวะธรรมที่แท้จริงการไม่เห็นสภาวะธรรมนี้แหละนะมันจะทำให้เราแต่นึกถึงอดีตบ้างอนาคตบ้างความมีอยู่บ้างความเป็นบ้างความไม่เป็นบ้างนะก็จะเป็นเหตุทำให้เกิดอ่าความชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะก็เป็นเหตุทำให้เรารักบ้างรักส่วนหนึ่งไม่รักส่วนหนึ่งนะ รักในสภาวะบางอย่างไม่รักสภาวะบางอย่างนี้ก็คือยังลำเอียงอยู่ดังนั้นการเจริญฝึกสมาธิคือเราไม่ได้มาลำเอียงกับใครทั้งนั้นนะอันนี้ฝึกอย่างเดียวแล้วเราก็มาดูพิจารณาอย่างเดียวมันก็ไม่พอนะเราก็ต้องมาพิจารณาที่ชีวิตประจำวันด้วย หลังจากที่เราได้ฝึกสมาธิมาและเราเข้าใจธรรมะแล้วเนี่ยเราก็เข้าใจไม่ยึดติดในสภาวะใดสภาวะหนึ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราฝึกมาเนี่ยเราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมันแล้วไม่ใช่เป็นของเราเราความเข้าใจตัวนั้นเนี่ยเราต้องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นกันว่าเราสามารถที่จะวางได้หรือไม่ สามารถที่จะปล่อยได้หรือไม่และเข้าใจอย่างแท้จริงหรือไม่สภาวะธรรมต่างๆวางใจได้หรือไม่ถ้าหากว่าเราวางใจได้และเราก็ไม่ได้ไปชอบบ้างชอบส่วนหนึ่งไม่ชอบส่วนหนึ่งไม่ได้มีการแยกแยะอาแต่เราเข้าใจสภาวะธรรมตามสภาพธรรมที่แท้จริงเนี่ยเรียกว่าใช้ได้เราก็จะไม่เป็นทุกข์
เราก็จะสบายเนี่ยทุกวันนี้เราไม่สบายนี่ก็เพราะอะไรก็เพราะเรามีการลำเอียงเพราะเรายังไม่ได้ยอมรับเพราะเรายังไม่ได้ปล่อยวางเรายังไม่ได้ปล่อยวางแม้กระทั่งสภาวะธรรมแม้กระทั่งอารมณ์กรรมฐานของตนยังยึดติดอยู่ในอารมณ์กรรมฐานของตนยึดติดในสภาวะแล้วก็ปรุงแต่งอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้เราก็เลยไม่เห็นธรรมะเมื่อไม่เห็นธรรมะตัวเราก็ตั้งตัวเองหรือว่ายึดถือว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เมื่อมีความเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเราก็เลยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันว่าข้าพเจ้าเป็นเช่นนี้ข้าพเจ้าเป็นเช่นนั้นนะคนนั้นไม่ควรเป็นอย่างนี้คนนั้นไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะลืมไปว่าเราทุกคนเป็นสภาวะธรรมชนิดหนึ่งนั่นแหละเรียกว่าภาวนานะให้เห็นอย่างนี้รูปนาม เห็นสภาวะธรรมต่างๆเป็นอย่างนี้ว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรามันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้มันเกิดขึ้นแล้วความอยากก็ไม่มีเมื่อความอยากไม่มีก็แน่นอนมันก็คือความดับนั่นแหละและสภาวะธรรมต่างๆเกิดขึ้นที่ไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เห็นปั๊บรู้ปั๊บมากำหนดได้ก็หายไปเราไม่ได้สร้างตัวตนไม่ได้สร้างสัตว์บุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญเลยทีเดียวที่เรามาฝึกสมาธิเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ยกมาให้เป็นการเล่าให้ฟังก็เพราะว่ามีอ่าโยมท่านหนึ่งเขาเป็นฝรั่งแล้วก็เขาเคยมาวัดอยู่เป็นประจำนะแล้วก็ไม่ได้เจอกันมาน่าจะ2 ปีเจอล่าสุดก็คือ2021และทีนี้อาตมาได้เดินทางไปร่วมงานสงกรานต์ที่วัดมหาธาตุซึ่งเป็นสถานที่ที่อาตมาเคยอยู่และทีนี้หลังจากนั้นก็ได้สนทนาธรรมะกับฝรั่งคนนี้เขาก็ถามถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมประสบการณ์ของเขาสภาวะธรรมของเขาอันนี้ช่วงเวลา2-3 ปีที่เขาได้มาฝึกสมาธิที่วัดนะก็คือมีอ่าการเข้าใจเพิ่มมากขึ้นและในขณะเดียวกันก็ได้ไปศึกษาการปฏิบัติอ่าจากโยมอีกท่านหนึ่งนะทีนี้เมื่อฝึกฝนกับโยมอีกท่านหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือที่วัดก็ไม่มีใครที่เขาจะได้ปรึกษาได้เรื่องของสมาธิเขาก็เลยมาปรึกษาอันนี้เขาเล่าให้ฟังก็คือว่านะช่วงเวลาที่เขาปฏิบัติธรรมอยู่นั้นก็คือดูลมหายใจเข้าออกแล้วทีนี้ดูลมหายใจเข้าออกเนี่ยถ้าในกรณีที่ไม่มีลมหายใจแล้วหรือในกรณีที่มันกายหายมือหายเนี่ยเวลานั้นน่ะจะทำอย่างไรนะทีนี้อาตมาก็เลยถามเขาว่าทำแล้วปกติเขาทำอะไรกันอยู่เขาก็ถามว่ามันก็ทำให้กังวลว่าตัวเราหายตัวเราอยู่ตรงไหนก็เลยต้องรีบกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกถ้าลมหายใจเข้าออกไม่มีก็เท่ากับว่าเขารู้สึกว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลยนะอันนี้คือความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะและนี้ก็คือเราก็ต้องทิ้งลมหายใจเข้าออกนั่นเองเราก็ต้องมากำหนดที่ตัวหายไปหรือตัวรู้นั่นเองอย่างนี้ ในขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้ก็มีอ่าโยมฝรั่งลูกศิษย์ท่านหนึ่งที่เคยมาปฏิบัติ2-3 ครั้งแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังถึงเรื่องประสบการณ์ของเขานะเขาเล่าให้ฟังก็คือว่าทำสมาธิแล้วใจมันพุ่งไปเรื่อยและช่วงเวลาที่ใจมันพุ่งไปเรื่อยๆนั้นน่ะเราจะทำอย่างไรอาตมาก็ถามว่าแล้วคุณทำอะไรบ้างเขาก็บอกว่าอ่า เวลาที่เขารู้ว่าเขากำลังคิดฟุ้งไปเรื่องอื่นๆนั้นก็ทำให้รู้สึกกังวลก็เลยรีบ
กลับมาที่ลมหายใจเข้าออกอันนี้ก็คือเข้าใจสภาวะนั้นเหมือนกันนะก็คือว่าช่วงเวลานั้นนะช่วงเวลาที่ฝึกอยู่ใหม่ๆนี้ก็แน่นอนใจมันก็ต้องฟุ้งอยู่เป็นธรรมดาช่วงเวลาที่ฝึกอยู่นั้นนะก็คือเราก็ต้องดึงใจมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนะอืมพยายามฝึกให้มันเกิดสมาธินั่นเองก็คืออ่าทำให้จิตมันนิ่งนั่นเอง แล้วเมื่อจิตมันเข้าที่สักนิดหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจก็คือทิ้งอารมณ์ลมหายใจเข้าออกแล้วก็กลับไปกำหนดรู้อาการที่มันฟุ้งไปและรู้ในความเป็นฟุ้งนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องดึงจิตมาอยู่กับอารมณ์กรรมฐานก็คือลมหายใจเข้าออก ต่อไปเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยอารมณ์ที่เราได้กำหนดรู้แล้วน่ะมันก็จะดับของมันเองใจมันก็จะกลับมาที่อารมณ์กรรมฐานของเราเองโดยที่เราไม่ได้นึกคิดไม่มีความอยากที่จะให้มาอยู่ตรงนั้นเราก็สามารถแยกแยะได้เข้าใจถึงรูปนามได้เข้าใจถึงสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นว่ามันไม่ใช่เป็นเช่นที่เราอยากต้องการแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปนั่นเอง ความเข้าใจเช่นนี้นะมันก็จะทำให้เจริญในกรรมฐานได้กรรมฐานของเราก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนอกจากจะเพียงแค่ใจของเรานิ่งความสงบแล้วเนี่ยเราก็พัฒนาจิตของเราให้เห็นรูปนามได้และนอกเหนือจากเห็นรูปนามนะนอกเหนือจากเราไม่ได้ยึดติดอยู่ในสภาวะธรรมต่างๆช่วงเวลาที่เราปฏิบัติธรรมอยู่เท่านั้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาไปนะใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรสถานการณ์ต่างๆที่เราเจอเราก็กำหนดได้แต่เราก็ไม่มีตัวตนที่จะไปกำหนดว่าฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นสิ่งนั้นเป็นอย่างนี้สิ่งนั้นควรเป็นอย่างไม่มีเราสามารถกำหนดสภาวะนั้นๆได้เหตุการณ์นั้นๆได้การกำหนดเหตุการณ์นั้นๆนั่นแหละ ก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ยปล่อยวางเราก็จะมีความสุขนะเราก็จะเห็นว่าแต่ละดวงจิตแต่ละดวงจิตที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะโอ้มันเป็นเช่นนั้นเองนะเรานี่แหละเรียกว่าเราเห็นจิตของตนเองหรือกระบวนการที่จะทำให้เกิดจิตดวงหนึ่งนะเราก็จะเห็นอย่างนี้แต่ละดวงแต่ละดวงและทีนี้เราก็สามารถกำหนดได้ว่าแต่ละดวงที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะ โอ้มันมีเหตุปัจจัยเท่านี้เองแล้วก็มีความสัมผัสรู้สึกตัวแล้วก็ในรู้สึกตัวนั้นก็เราก็มีสัญญาไปกำหนดเรียกว่าสัญญาเวทนาเป็นต้นเหตุทำให้เกิดจิตดวงหนึ่งเมื่อสติของเราแก่วกล้าพอแล้วเราไม่ได้ยึดติดเราไม่ได้มีการความต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราไม่ได้ติดอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแต่กำหนดได้รูปนามเป็นเช่นนี้ เราก็จะเห็นจิตที่ไปรู้จิตที่ไปกำหนดจิตที่ไปเกิดเนี่ยเห็นเช่นนี้เนี่ยจิตเราก็จะไม่มีความอยากเป็นหรือว่าไม่มีอ่าไม่อยากเป็นไม่อยากมีนะเราจะรู้เพียงแค่ว่าโอ้จิตดวงนี้กำลังจะเกิดแล้วมันก็ดับไปนะเกิดแล้วมันก็ดับไปเกิดแล้วมันก็ดับไปเป็นอยู่อย่างงี้ กำหนดอย่างนี้ได้เนี่ยอันเนี้ยอะไรว่าทำให้เกิดความรู้สึกที่ลึกๆนี่ก็คือเรียกว่าความสงบความสงบภายในเพราะไม่มีอะไรที่กังวลไม่มีอะไรที่คิดพิจารณาไม่มีอะไรที่ฟุ้งซ่านอยู่ภายในใจของเราแต่ใจของเราเนี่ยเราเห็นแล้วว่าแต่ละขณะที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะมามันมีเหตุปัจจัยอะไร อะไรเป็นเหตุปัจจัยทำให้มันเกิดขึ้นเห็นตาเห็นรูปปุ๊บสัญญามันมาเกี่ยวข้องปั๊บจิตมันก็เกิดทันทีเป็นอย่างนี้นั่นเป็นเหตุที่เวลาเราฝึกสมาธิเราฝึกเพื่อให้เห็นว่าแต่ละดวงจิตของตนของเรานั้นน่ะมันเกิดขึ้นได้เพราะเหตุปัจจัยอย่างอื่นหรือว่ามีอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งต้องอาศัยอยู่เป็นอย่างนี้การกำหนดรู้เห็นเช่นนี้
เราก็ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วเราก็สบายแล้วนะดังนั้นเนี่ยการเจริญภาวนาเนี่ยก็คือเราต้องฝึกฝนอยู่เรื่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆนะและสุดท้ายมันก็จะเป็นสิ่งที่อยู่กับเราแต่เราไม่ต้องกังวลนะอีกตัวอย่างก็คือเหมือนเวลาเราขับรถ เวลาเราขับรถเนี่ยช่วงแรกๆที่เราฝึกกันเนี่ยเรากังวลทุกอย่างไหนจะพวงมาลัยไหนจะเกียร์ไหนจะอ่าเบรกหรือว่าไหนจะกระจกทุกอย่างเราก็ฝึกมาเรื่อยๆจนกระทั่งชำนาญเชี่ยวชาญเมื่อเราชำนาญเชี่ยวชาญแล้วเราก็ไปสอบขับขี่ใบขับขี่ แล้วผ่านมาแล้วแล้วเราก็หลังจากสอบผ่านเราก็ไม่ต้องกังวลแล้วเราก็ขับรถแต่ก็ยังกังวลอยู่เพราะเรายังไม่ชำนาญแต่เรามีความมั่นใจในตัวเราว่าเราสอบผ่านแล้วไม่ต้องกังวลอีกแล้วแต่ความกังวลนั้นช่วงเวลาที่เราขับอยู่ฝึกใหม่ๆอยู่นี่ก็ยังมีอยู่ ฝึกไปฝึกมาขับไปขับมาเนี่ยมาถึงระยะที่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องนึกถึงเรื่องของอ่า battle ต่างๆจะเป็นการเพิ่มแก๊สก็ดีเบรกก็ดีหรือเปลี่ยนเกียร์ก็ดีหรือว่าจะดูกระจกต่างๆก็ดีข้างๆก็ดีเราไม่ต้องกังวลแล้วแต่เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่คอยช่วยเราอยู่ตลอด เมื่อจำเป็นเราสามารถดูได้ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วทีนี้พวงมาลัยนี่ก็มีอยู่มือของเราจะไม่ออกจากมือของเราพวงมาลัยมือของเราเนี่ยจะอยู่กับพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่เราไม่ได้กังวลทั้งๆที่เราไม่ได้นึกคิดอะไรเรื่องของพวงมาลัยแต่พวงมาลัยนั้นน่ะอยู่ในมือของเราอยู่ตลอดเวลาคอยประคับประคองอยู่ตลอดเวลาจิตของเราก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป จิตของเราก็จะคุ้นเคยกับอารมณ์กรรมฐานแต่เราไม่กังวลหรือฟุ้งซ่านกับอารมณ์กรรมฐานและเราก็ไม่ได้ไปนึกคิดเรื่องของอดีตอนาคตและไม่มีความคิดอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ควรที่จะต้องดูอย่างนั้นไหมควรที่จะต้องดูอย่างนั้นอย่างนี้ไหมไม่มีเราก็สามารถที่จะรู้และสภาวะธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะรู้แล้วก็เอนจอยนะก็คืออ่าแบบวางเฉยได้การวางเฉยตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าวางเฉยเราไม่ต้องกังวลเรื่องขับรถแล้วแต่เรารู้ว่าพวงมาลัยอยู่มือเราเราสามารถที่จะช่วงเวลาที่จะต้องเลี้ยวเราก็เลี้ยวได้ช่วงเวลาที่จะหยุดเราก็ต้องหยุดได้ สามารถที่จะใช้ให้มันมีความสุขกับเราไม่ให้เป็นทุกข์ได้แล้วก็ในขณะเดียวกันไม่ให้มีความอยากกับมันได้การเจริญสติสมาธิก็เหมือนกันนะเมื่อเราคุ้นเคยมันแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในแบ็กกราวนด์หรือว่าเหมือนกับว่าพวงมาลัยอือจิตวิญญาณหรือจิตของเราเนี่ยคอยอยู่กับตรงนั้นแต่ว่าเราไม่ได้กังวลเราไม่ได้ไปวิตกกังวลกับมันไม่ได้ฟุ้งซ่านกับมัน เราก็ทำไปเรื่อยๆก็เจออะไรก็กำหนดได้รู้ได้ว่าอ้อมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ได้ไปยึดติดกับมันจิตมันก็จะอ่าเหมือนกับว่าเห็นแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเกี่ยวข้องก็คือเกิดขึ้นเราเห็นปั๊บมันก็ดับไปของมันเองเหมือนกับเวลาเรานั่งรถเมล์ไปเนี่ยเจออะไรมากมายแต่เราไม่ได้เห็นไม่ได้รู้นะ ในบรรดาเห็นให้รู้นั่นก็คือไม่กี่อย่างเท่านั้นเองเพราะอะไรก็เพราะว่าเราไปใส่ใจกับมันนั่นเองแล้วที่การใส่ใจนั้นนะก็คือเอาสัญญาเราเนี่ยแหละไปผสมผสานกับมันทำให้มันสีสันเกิดขึ้นอาการเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นในการเจริญภาวนาหรือการสติสมาธิของเราเนี่ยเราต้องฝึกอยู่สม่ำเสมอจนชำนาญเมื่อชำนาญแล้วเราก็ไม่ได้มีการปรุงแต่งไปในทางที่ชอบไม่ชอบ
ไม่ได้ไปปรุงแต่งไปทางที่อดีตหรืออนาคตนะแล้วก็ไม่ได้ยึดติดอยู่ในอารมณ์กรรมฐานของตนแต่พัฒนาให้เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นอยู่นะอย่างที่สภาพธรรมมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยและเราก็สามารถกำหนดได้และเวลากำหนดเราก็จะเห็นแต่ละดวงจิตแต่ละดวงจิตที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้เองซึ่งบางทีภาษาไทยเราเรียกกันว่า จิตเห็นจิตก็มีนะหรือรู้มันดับทันทีก็มีอย่างนี้นั่นเองคือเราเห็นกระบวนการแล้วก็กำหนดได้แล้วเราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ไปใส่ใจแต่เพียงแค่รู้ตามสภาพธรรมนั้นๆว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่อนิจจังเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นธรรมดาแล้วเราก็ไม่ไปยึดถือไม่ไปติดอยู่กับนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าสำคัญมากนะที่เราฝึกสมาธิอยู่ก็คือเราฝึกมาเรื่อยๆจนพัฒนาปัญญาให้เห็นตามสภาพธรรมที่แท้จริงนั่นเองก็พอสมควรแก่เวลานะต่อแต่นี้ไปเราจะได้ปฏิบัติธรรมกันก็ขอเชิญทุกท่านนะมาทำสมาธิพร้อมๆกันนะช่วงเวลานี้ก็คืออะไรที่จำเป็นที่จะต้องทำหรือว่าอะไรที่ทำอยู่ก็วางตัวลงก่อนแล้วก็เอาจิตใจมาดูแลเอาใจใส่นะผ่อนคลายรู้ตัวทั่วพร้อมนะ ถ้าจิตใจยังวุ่นวายอยู่ยังไม่สงบนะก็น้อมจิตไปกำหนดอารมณ์กรรมฐานของตนจะเป็นพองยุบสัมมาอรหังลมหายใจเข้าออกหรือว่าพุทโธอะไรก็ได้ก็ไปกำหนดเพื่อให้เกิดความสงบแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในความสงบนั้นเราก็คอยพิจารณาถึงเห็นอะไรสภาวะธรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างไรก็ให้เข้าไปรู้ก็พยายาม ให้ความชำนาญเกิดขึ้นในการเจริญภาวนานี่เองนั่งกายให้สบายๆน้อมจิตมารู้ตัวทั่วพร้อมแล้วก็กำหนดรู้อาการนะอารมณ์กรรมฐานของตนนะเช่นพองยุบก็ให้กำหนดรู้อาการทองพองยุบเวลาพองก็กำหนดได้เวลายุบก็กำหนดได้ แล้วเราก็ไม่ได้ทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ทำให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแต่เราเพียงแค่อาศัยอารมณ์กรรมฐานเรียกว่าอาศัยสภาวะที่มันเกิดขึ้นตามสภาพธรรมที่เป็นอยู่แล้วเราก็ใจไปใส่ใจให้เกิดสมาธินั่นเองก็คือทำความคุ้นเคยกับอารมณ์กรรมฐานเวลาลมหายใจเข้าก็กำหนดได้ว่าเข้าว่าออกก็กำหนดได้ว่าออกหรือว่าท่องบริกรรมภาวนาพุทโธสัมมาอรหังเราก็สามารถทำได้ สำคัญอารมณ์กรรมฐานของตนเราไม่หลงไม่ลืมอืมแล้วก็ในขณะเดียวกันไม่ยึดติดนั่นเองเวลาพองขึ้นมาก็กำหนดได้ว่าพองหนอเวลายุบก็ยุบหนอเนี่ยเมื่อใจสงบไประดับหนึ่งแล้วก็มาพิจารณาอารมณ์ต่างๆที่มันแทรกเข้ามาหรือมันปรากฏขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราค้นหาอารมณ์นั้นๆนะอารมณ์ต่างๆนะเราไม่ได้ค้นหาแต่เราแค่เฝ้าดู ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นและกำหนดได้กำหนดรู้กำหนดเห็นตามอย่างที่มันเป็นแล้วก็ไม่ได้ยึดติดว่าชอบไม่ชอบรู้เฉยวางเฉยไปเรื่อยๆ
ปฏิบัติไปเรื่อยๆประมาณสัก15นาที
อสมควรแก่เวลานะสัพเพพุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนารักขังวันดามิสัพพโสวะสัพพบุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสถีภวันตุเตแผ่เมตตากันนะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนตัวเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีหัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระกันนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนนะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญให้สุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่สมบูรณ์ขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเถิดสาธุ